สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน Normal Magic ซึ่งเป็นแอดออนที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้โดยผมจะหยิบยกบางฟังก์ชันที่เป็นจุดขายหลักมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมจะเริ่มสาธิตจากฟังก์ชัน Boolean Pro นะครับของ Normal Magic แต่ก่อนอื่นผมจะเอา Crossfire ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ เป็นทรงกระบอกนะครับแล้วก็จะทำการบูลีนผ่านบ็อกซ์คัตเตอร์นะครับตัวผมไปเรียน MATCAP ให้มันเป็นสะท้อนแสงนะครับแล้วเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีปัญหาเรื่อง Shading เนื่องจาก Topology ตรงบริเวณเหล่านี้เนี่ยมันไม่ดีนะครับวิธีแก้ไขนะครับถ้าเราไม่ได้แก้ไขที่Topology เนี่ยเราก็สามารถทำการใช้ normal transfer ขึ้นมาได้แต่นะครับการทำ normal transfer เนี่ยจะมีกระบวนการหลายสเต็ปนะครับแม้แต่ผมจะใช้ผ่าน add-on main machine เนี่ยก็ต้องทำการ attach ตัว Crossfire แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน normal transfer นะครับแต่นะครับถ้าเราใช้เป็นผมสาธิตดูถ้าเป็น Boolean Pro นะครับผมกดได้เลยเห็นไหมครับไม่ว่าผมจะขยับไปทางไหนนะครับ Shading Perfect เพราะว่าตัว Add-on Normal Magic นะครับเรามาดูที่แถบ Modifier นะครับ Normal Magic เนี่ยจะเป็น Geometry Node นะครับง่ายๆเลยอันนี้คือ Geometry Node ทั้งหมดที่ทางผู้พัฒนาเขียนขึ้นมานะครับอันนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจว่าเขาเขียนขึ้นมายังไงเราดูแค่ผลลัพธ์ก็พอนะครับเพราะเราเป็นแค่ผู้ใช้งานนะครับเรามาดูที่Shading นี่ครับเขาจะมีเป็นออปชันนะครับให้เลือกนะครับTransfer Normal เห็นไหมครับถ้าผมไม่ได้ติ๊กนะครับ Normal ก็จะไม่ถูก Transfer มาจาก Crossfire เดิมนะครับแต่ถ้าผมติ๊กนี่นะครับมันทำการแก้ไข Normal ให้อัตโนมัติแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น non destructive นะครับผมจะขยับไปตรงส่วนไหนก็ได้นะครับ Shading Perfect เหมือนเดิมต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ Modifier นะครับในหมวด Normal Magic เนี่ยก็จะมีนะครับ Auto Flip Face ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับที่เราทำการ Flip Normal ตามปกติเลยแต่นะครับในบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับสมมุติ Normal ตรงนี้เนี่ยมัน Flip แล้วเราไม่ได้เปิดนะครับตัวเช็ค normal หรือว่าในบางจุดเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปหรือมองไม่เห็นเราสามารถเพิ่ม modifier ตัวนี้ลงไปนะครับแล้วมันก็จะนะครับสลับ normal ให้ทันทีนะครับตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้ชัวร์ว่า normal ของทุกบริเวณเนี่ยมันหันหน้าได้ถูกต้องหันหน้าได้ถูกต้องคือตัวนี้ก็ต้องเป็นสีฟ้านะครับตาม Blender ปกตินะครับแต่ถ้าBlender หลังจากเวอร์ชัน4.3 หรือ 4.4 ผมจำไม่ได้แล้วเขาจะ normal เนี่ยถ้ามันถูกต้องเนี่ยมันจะไม่แสดงสีฟ้าขึ้นมาเราต้องไปเซตใน preference เองนะครับอันนี้ผมเซตเอาไว้ให้ขึ้นสีฟ้าเพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครที่สงสัยเนี่ยว่าทำไมมันไม่ขึ้นสีฟ้าเนี่ยให้ลองไปหาวิธีเซตดูใน YouTube นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับผมจะข้าม modifier ที่เกี่ยวกับ normal พวกนี้เนี่ยไปนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นต้องสนใจมากก็ได้แต่อันนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าโอเคเลยก็คือ view normals นะครับ view normal เนี่ยปกติเวลาเราอยากจะเห็นว่าnormal ของแต่ละเฟสหรือของแต่
และ vertice หรือ edge เนี่ยมันยิงไปทางไหนนะครับเราต้องเข้ามาใน edit mode นะครับแล้วก็มาที่นะครับ mesh edit mode overlays นะครับแล้วเราต้องเปิดตัวนี้นะครับเพื่อให้เห็นว่า normal เนี่ยมันมีองศายิงไปทางไหนอย่างนี้นะครับแต่นะครับตัว modifier ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยในobject mode นะครับแล้วมันก็จะยิง normal ออกมานะครับให้เราเห็นนะครับเราก็เลือกได้ว่าอยากจะให้มันเป็นในจุด vertice หรือเป็น face อย่างนี้นะครับ face corner นะครับ face corner ก็คือผมต้องเอาแบบนี้ขึ้นมาก่อนผมก็ใส่ modifier เข้าไปนะครับface normal นะครับface corner นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมันจะสปริตนะครับอันนี้คือตรง face นะครับตรง point ก็คือตัว vertice นะครับช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะนะครับผมจะสาธิตนะครับจุดขายของ Add-on Normal Magic คือการนะครับนำเอาวัตถุ2ชิ้นเนี่ยมาแนบลงบนพื้นผิวแล้วก็ทำการปรับแต่ง Normal ให้มันเบลนกันแบบว่าเกือบเป็น Seamless นะครับอันดับแรกนะครับเรามาที่ตัว Modifier นะครับผมจะสาธิตเป็น Surface Project ก่อนนะครับ Surface Project เราเลือกวัตถุนะครับที่อยากจะให้ลงไปแนบกับวัตถุอื่นนะครับมาที่ช่อง Object นะครับกดตัวนี้นะครับผมจะเปิด Wireframe Mode ให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราใช้ Shrink Wrap Modifier นะครับเสร็จแล้ว Wrap Method นะครับก็คือ Project นะครับProjection Setting นะครับเราปรับเป็นแบบเดิมนะครับไม่ต้องเซตอะไรมากนะครับแล้วก็มาที่นะครับexpand boundary นะครับเรามาดูนะครับอันดับแรกนะครับ expand boundary คืออะไรอันนี้คือเป็นสเต็ปนะครับจะเห็นไหมครับมันมีการเบลนขึ้นมาตาม geometry นะครับแต่ geometry เนี่ยเราต้องมาปิดอันนี้ก่อนตัว subdivision ปิด optimal display นะครับแล้วเรามาดูค่อยๆปรับ0ก็คือแค่สเต็ปเดียวสเต็ปเดียวมันก็จะเลือกตัวนะครับตัว vertice ตัวนี้เนี่ยแค่สเต็ปเดียวผมเลือกเป็น1สเต็ปมันก็จะเลื่อนลงมานะครับแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไปเราลองปรับนะครับจนคิดว่ามันเบลนได้ออกมาสวยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัว fall off curve นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นการจูนอีกนิดนึงนะครับให้มันดีขึ้นนะครับผมจะปิด wireframe mode ไปนะครับแล้วก็มาที่นะครับviewport shading นะครับแล้วก็จะลองใส่ material ลงไปสักตัวหนึ่งนะครับเป็น metal ก็ได้ใส่ไปทั้ง2อันเห็นไหมครับ normal ทั้ง2ตัวเนี่ย2วัตถุเนี่ยมันถูกเบลนเข้าไปให้เป็นถ้าเรามองแบบคร่าวๆเนี่ยมองจากไกลๆเนี่ยก็คือเป็น seamless แล้วแต่เราสามารถนะครับปรับmasking ได้ masking ก็คือนะครับของ normal เนี่ยจะมีเป็นตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น default เลยก็ได้ถ้าสมมุติเราโอเคแล้วแบบนี้โอเคแต่อย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ normal blend ยังไม่ค่อยดีนะครับเราสามารถ automatic นะครับตัวนี้ masking เนี่ยเราปรับนะครับเป็น edge distance ได้นะครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับแบบนี้นะครับ
นี้นะครับเราติ๊กเอา use shrink wrap ออกไปนะครับถ้าเราไม่ชอบผลลัพธ์ที่มันออโต้มาให้นะครับเราค่อยมาเบลนเองนะครับแต่ถ้าคิดว่านะครับ use shrink wrap แล้วก็เป็นออโตเมติกเนี่ยโอเคแล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือทีเด็ดนะครับผมจะลองนะครับทำการนะครับหมุนนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็น non destructive หมดผมสามารถหมุนไปมาได้นะครับแต่หมุนเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเพราะว่ามันจะมีลิมิตนะครับอย่างนี้อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำเองได้ไหมทำเองได้แต่นะครับเสียเวลามากกว่าเราจะเขียน geometry node ขึ้นมานะครับเรามาใช้เป็นออโต้แบบเนี้ยดีกว่าสะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับมันก็จะมีอีกหนึ่งนะครับตัวเลือกนะครับคือ surface insert นะครับมันจะคล้ายๆนะครับกับการที่เรานะครับผมใช้เนี่ย Machine เนี่ยเป็นปลั๊กเนี่ยก็คือ insert ลงไปนะครับใน geometry เลยนะครับตัวนี้อันแรกเนี่ย surface project เนี่ยจะทำในแค่นะครับระดับแค่ shrink wrap แต่ถ้าเป็น surface insert ก็คือทำในระดับ geometry นะครับผมจะสาธิตให้ดู surface insert นะครับเราต้องมาเลือกนะครับตัววัตถุที่อยากจะเอาเนี่ย insert เข้าไปก่อนหน้านี้surface project เราเลือกวัตถุที่อยากจะแนบนะครับเราต้องเลือกให้ถูกนะครับsurface insert แล้วก็มาเลือก object นะครับที่อยากจะ insert เข้าไปเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยมันจะ insert เข้าไปให้อัตโนมัตินะครับแต่นะครับผมจะสาธิตให้ดูก่อน wrap to surface นะครับมันแตกต่างกันยังไงเราเปิด wireframe mode ให้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีปัญหานะครับเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ boundary edge distance นะครับเราก็เลือกนะครับเลือกว่าอยากจะให้มันเบลนแบบไหนคล้ายๆกับนะครับ Surface Project เลยนะครับแล้วเราก็ดูนะครับตัวนี้เนี่ยบางทีเวลาเบลนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่อง normal นะครับเราก็มาดูนะครับกด new mask นะครับตัว insert mesh normals นะครับแล้วก็เลือกที่เราลองดูว่านะครับลองติ๊กดูว่าไหนเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไหมนะครับnormal masking ก็ได้ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้มันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเรา insert เข้าไปหรือว่าเราโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปตามรูปทรงของวัตถุนะครับว่าเรามาดูเฟสโปรเจกต์อันเนี้ยแสดงว่า normal มาสลับกันนะครับผมก็ออโต้ฟลิปเฟสไม่น่าจะใช้ได้ก็ฟลิปธรรมดาไปเลยแบบนี้โอเคอันเนี้ย normal ถูกต้องแล้วเนี่ยครับเบนได้สวยงามนะครับอันเนี้ยมันก็แน่นอนว่ามันเป็นแบบ non destructive เหมือนเดิมเราก็สามารถขยับไปได้นะครับแต่ระวังนะครับคนที่ใช้นะครับ Blender 4.5 นะครับผมcrash บ่อยมากเยอะมากน่าจะเป็น100แล้วตอนนี้นะครับแค่ขยับอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีก็ crash ได้เลยนะครับถ้าเกิดปัญหานี้แล้ว
รู้สึกหงุดหงิดเราอาจจะต้องดาวเกรดลงไปเป็น 4.4 นะครับตัวเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยผมไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่อง crash เท่าไหร่แต่ว่า 4.5 เนี่ย crash บ่อยจริงๆนะครับต่อมานะครับใน modifier เดียวกันนะครับตัว surface insert นะครับผมจะใช้นะครับ method นะครับ blend with surface นะครับเอาให้ดูนะครับเราก็ใส่ไปเลือก object เหมือนเดิมนะครับ wrap to surface นะครับหมายถึงอะไร wrap เวลาเราดูนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำการ wrap หมายถึงว่ามันจะ wrap ถ้าพื้นผิวมีความโค้งนะครับตัววัตถุนะครับมันก็จะถูก wrap ให้มันมีความโค้งด้วยแต่นะครับถ้าเราไม่อยากให้อย่างเช่นเนี่ยตัวข้างในเนี่ยมันเป็นโค้งถ้ามองดูดีๆเนี่ยมันจะโค้งมันจะไม่เป็นผิวเรียบนะครับตามนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ method มาเป็น blend with surface นะครับตัวนี้เราต้องเซตค่าอีกนิดนึงเวลาเรา blend นะครับเวลาจะ insert เข้าไปเนี่ยถ้าเป็นยุบลงไปนะครับเราต้องปรับให้มันมานะครับเป็นแบบนี้นะครับเสร็จเราก็ดูว่า direction เนี่ยตัวนี้มันแกน y นะครับปรับใหม่นะครับให้มันถูกต้องนะครับเปลี่ยนมาเป็น object direction นะครับหรือ mesh Iceland normal เราลองดูนะครับเพราะว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์แตกต่างกันไปตามนะครับสถานการณ์นะครับโอเคเมื่อได้แล้วเรามาดูเราจะมาปรับนะครับให้มันเบลนได้สวยขึ้นนะครับเปิด wireframe mode นะครับมาที่ masking type นะครับเป็น edge distance โอเคเนี่ยผมใส่ลงไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับแทบจะไม่ต้องปรับอะไรอีกแต่ถ้าเราไม่อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ชอบนะครับ normal ที่มันเบลนเนี่ยเราสามารถกด new mask นะครับแล้วก็ใช้พวกนี้เนี่ยปรับอัตโนมัตินะครับปรับมือเองพูดผิดนะครับเราสามารถปรับมือเองได้นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะโอเคอยู่แล้วอันเนี้ยเห็นไหมครับตัวพื้นนะครับด้านในเนี่ยเรียบนะครับมันจะไม่โค้งไปตามนะครับพื้นผิวนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับเหมือนกับนะครับตัวนี้ผม wrap method ตัวถ้าเป็น surface project เนี่ยมันจะแค่ wrap จากตัวนี้มันจะไม่มายุ่งกับด้านบนแบบนี้นะครับผมสาธิตให้ดูว่าเดี๋ยวผมลองก๊อปตัวนี้มาอีกอันหนึ่งนะครับให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงโอเคเราต้องฟลิป normal อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นี้แล้วกันนะครับเราใช้คำสั่งนะครับ surface insert เราปิดอันนี้ไปก่อนก็ได้แล้วก็เพิ่ม surface insert เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกไปตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกันกับนะครับกับ surface project นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับจะเห็นว่าตัวนี้มันมีการ deform นะครับเราต้องเปลี่ยนเป็น blend เห็นไหมครับถ้า blend with surface เนี่ยจะไม่มีการ deform นะครับแล้วก็มันก็จะคล้ายกับตัวโปรเจกต์อย่างที่ผมบอกนะครับมันแตกต่างกันเพียงแค่ว่าถ้าเป็น surface insert ทำงานในระดับ geometry หมายถึงถ้าเรา apply modifier ลงไปเนี่ยคือมันก็จะเชื่อมตัว2วัตถุเนี่ยเข้าด้วยกันอัตโนมัตินะครับพวกนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นค่าเหมือนเดิมได้นะครับจะปรับเป็น distance แบบนี้ก็ได้นะครับหรือปรับเป็น expand ตามที่เราคิดว่าโอเคอย่างนี้เนี่ยสวยนะครับ
อันนี้นะครับผมจะ apply modifier ให้ดูเห็นไหมครับมันจะถูกรวมเข้าไปนะครับ เป็นชิ้นงานเดียวกันแต่แบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่า ถ้าเรา export ตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยไปทำงานต่อในโปรแกรมอื่นนะครับตัวนี้เนี่ยผมถือว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะ geometry มันเละมากนะครับอันนี้เนี่ยเอาไปทำงานในproduction นอกโปรแกรม Blender เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเวิร์กแต่ว่าถ้าเราทำงานจบใน Blender อย่างเดียวเนี่ยแล้วเราไม่ต้องแคร์เลยเราอยากจะเอาแบบเอาง่ายๆเนี่ยคือ blend บนพื้นผิวแบบเนี้ยเอาแบบเร็วแต่ว่าเราไม่อยากจะมาทำ topology ให้มัน perfect เพื่อเราเสียเวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยเพื่อมาแก้ไข topology เนี่ยผมถือว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับในบางเคสนะครับเราใช้เป็นตัว add-on normal magic ทำ surface insert หรือ surface project ลงไปเลยแล้วก็จบงาน render ออกมาได้นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่านะครับไม่ได้หนักหนาอะไรเนี่ยก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับถ้า apply ลงไปแล้วเนี่ยมันก็ติดไปเลยนะครับส่วนนะครับตัว modifier อื่นๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตัว normal magic ก็ตามชื่อเลยนะครับมันเป็นเครื่องมือนะครับในการช่วยแก้ไข normal นะครับก็จะมีพวก bend normal นะครับ fade weighted normal พวกนี้ก็เราสามารถใช้ modifier ที่มีพวกนี้อยู่แล้วได้แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะ streamline แล้วก็ทำให้กระบวนการต่างๆมันง่ายขึ้นหรือแม้กระทั่งนะครับทำให้มันดีขึ้นกว่าที่เราทำเองนะครับ